เมื่อวานนี้นะคะผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะก็ได้โพสต์คลิปขณะน้ำฝนไหลทะลุฝ้าแล้วก็หลอดไฟที่ยังคงมีกระแสไฟฟ้าอยู่เห็นไหมคะไฟยังติดอยู่เลยค่ะน้ำก็ไหลลงมาระยะเวลาเนี่ยเกือบ1 ชั่วโมงเลยนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นร้านขายของฝากเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณบ่าย3 โมงเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งค่ะผู้ใช้ Facebook ชื่ออาคมบริสุทธิ์ก็ได้โพสต์คลิปบริเวณเดียวกันนะคะเหมือนกับว่าถ่ายไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่นี่แล้วก็เกิดเหตุน้ำรั่วในสนามบินใครจะไปคิดไปฝันล่ะคะว่าในสนามบินที่แบบมูลค่าการก่อสร้างเป็นพันล้านจะมีน้ำรั่วลงมาโหถึงขนาดต้องถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกเลยนะคะใช่ค่ะสนามบินขออนุญาตนะคะเราปล่อยให้มีการใช้งานโดยที่ตรวจสอบกันอย่างละเอียดแล้วจริงๆใช่ไหมคะก็ไม่แน่ใจว่าตรวจสอบอะไรยังไงนะคะได้มีเหตุอุบิเหตุแบบนี้เฮ้ยโหยนะมันเป็นพื้นที่ที่เป็นขายของที่ระลึกด้วยนะเนี่ยแล้วก็อยู่ด้านในอาคารเลยอะค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อคนก็เยอะนะไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่เองรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะจุดที่มีน้ำไหลลงมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ปิดกั้นพื้นที่แล้วก็เร่งถูน้ำที่นองอยู่เต็มพื้นอาคารนะคะนอกจากนี้ค่ะบริเวณฝ้าที่ประตูทางออกที่2ก็พังถล่มลงมานะคะเหตุการณ์นี้ผู้โดยสารแล้วก็ผู้ใช้บริการจำนวนมากต่างก็ตกอกตกใจแล้วก็มีคำถามนะคะเนื่องจากว่าอาคารผู้โดยสารหลังใหม่แห่งนี้เนี่ยนะคะเพิ่งเปิดใช้งานเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานี่เองไม่กี่เดือนเองค่ะคุณหน่อยแน่ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปค่ะนี่น้ำรั่วแล้วนะคะแล้วที่สำคัญนะคะใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 1,000 กว่าล้านบาทโหนี่อยากจะต้องใช้คำว่ารอคำชี้แจงมาแล้วกันนะคะจากทางอาคารที่คนที่ดูแลในการที่จะรับเหมาก่อสร้างแห่งนี้ว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แล้วนี่คือตรงบริเวณทางออกใช่ค่ะแล้วก็เห็นเหมือนด้านบนเนี่ยเป็นฝ้าที่มันลงมาใช่ฝ้าถล่มลงมาอันนี้คนละจุดกับเมื่อสักครู่ด้วยนะใช่ค่ะเมื่อกี้คลิปแรกที่เราดูเนี่ยเป็นบริเวณร้านค้าแต่อันนี้คือภายในอาคารนี่แหละใช่ที่บริเวณทางออกเอ้าก็ยังไงต้องชี้แจงหน่อยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาคารนี้ก็เคยมีปัญหาการก่อสร้างล่าช้าด้วยนะเอ้าสร้างช้าอีกไม่พอคุณผู้ชมคะอีกจุดหนึ่งกันบ้างค่ะไม่ใช่แค่ที่ตรงบริเวณสนามบินอย่างเดียวนะคะให้ไปดูในพื้นที่ของโรงพยาบาลกันบ้างผู้ใช้ Facebook ค่ะนี่ค่ะหม่อนไหมสุราษฎร์ธานีบอกช่วยด้วยช่วยโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีด้วยแล้วบอกด้วยค่ะว่างบจ๋ามาได้แล้วเรียกหางบเลยนะตอนนี้ปกติเราเคยเห็นนะได้ยินนะว่าน้ำท่วมโรงพยาบาลเนี่ยยังพอที่จะเหมือนมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถที่จะเหมือนควบคุมได้น้ำมาแต่นี่น้ำมาจากฟ้าเนี่ยนะคะแล้วเนี่ยคนใช้บริการทั้งผู้ป่วยทั้งญาติผู้ป่วยต้องมารวมตัวกันค่ะว่าโอ้โหนี่เนื่องจากน้ำเนี่ยมันร่วงลงมาขนาดนี้นี่น้ำล้นแล้วก็รั่วเข้าสู่ตัวอาคารนะคะมีผู้ป่วยมีญาติมารอรับบริการเป็นจำนวนมากเลยค่ะวิ่งลงมาเป็นสายฝนเลยนะคะโอ้โหนี่มันหนักมากจริงๆนะคะหวังจะมาหลบฝนค่ะแต่ว่าต้องมาถือร่มค่ะอยู่ในอาคารร่มในอาคารนะคะแล้วก็ต้องเคลื่อนย้ายทั้งผู้ป่วยค่ะแล้วก็ไหนจะเอกสารอีกอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อไม่ให้ได้รับความเสียหายเนี่ยค่ะคือเจ้าของโพสต์เขาบอกแบบนี้ค่ะเขาอัปเดตข้อมูลเรื่องของโรงพยาบาลฝนตกหนักแล้วน้ำรั่วเข้ามาเนี่ยคือมันมี2 ตึกมีตึก2 ชั้นซึ่งเป็นตึกเก่ากว่า30 ปีถ้ารั่วเนี่ยอันนี้พอเข้าใจได้แต่ในโพสต์บอกว่ามันเป็นตึกใหม่อะค่ะเพิ่งจะเปิดใช้แล้วเป็นห้องพิเศษที่อยู่ชั้น7มันรั่วลงมาอันเนี้ยเข้าใจไม่ได้จริงๆนั่นหมายความว่าตรงตึกเก่าเนี่ยอาจจะใช้งานมานานแล้วอะยังพอเข้าใจแต่อันเนี้ยตึกใหม่ไม่ใช่หรออาคารใหม่เพิ่งจะสร้างได้ไม่นานอะแล้วทำไมมันเกิดเนี่ยค่ะรั่วแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีออกมาชี้แจงนะคะว่าได้เร่งดำเนินการก่อสร้างตึกอำนวยการใหม่แทนอาคารเดิมที่ใช้มานานกว่า30 ปีก็มีกำหนดการใช้ตึกใหม่ในเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อป้องกันปัญหาซ้ำซ้อนจากสภาพอากาศโอ้นี่เดือดร้อนเลยนะคะในพื้นที่ของโรงพยาบาลนะคือลำปางค่ะฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากโอ้โหภาพเห็นน่ากลัวมากนะคะเพราะว่าน้ำเป็นสีแดงขุ่นแบบนี้ค่ะแล้วพัดเอาเศษสวะเนี่ยลอยมากับน้ำเป็นจำนวนมากเลยค่ะนี่คือภาพเมื่อคืนนะคะที่ตอนแรกนะมันเป็นพายุมาก่อนค่ะลมมาแรงเลยค่ะแล้วก็มีฝนกระหน่ำอย่างรุนแรง
ในพื้นที่ของตำบลเสริมกลางอำเภอเสริมงามค่ะมีน้ำป่าไหลหลากที่แม่น้ำเสริมซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำดูค่ะจากสภาพที่เห็นเนี่ยมีวัวอยู่ด้วยนะเห็นไหมคะแล้วก็เหลือแต่โครงอะค่ะถูกน้ำทะลักท่วมแล้วก็พัดเอาค่ะทั้งต้นไม้น้อยใหญ่นะคะไหลมาติดคากับสะพานเหล่ายาวค่ะเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่เลยวางแผนเลยค่ะใช้รถแบ็คโฮไปเก็บเศษสวะนี่เศษสวะกองใหญ่มากเลยนะคะค่ะพัดเอาเนี่ยต้นไม้ที่อยู่บนเขาอะนะคะแล้วมากองรวมกันอยู่ตรงจุดนี้ค่ะเป็นกองมหึมามากๆมันไปปิดกั้นทางน้ำค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยก็จะทำให้ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาอีกค่ะสะพานที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะขาดหรือว่าเสียหายได้โดยน้ำป่าที่หลากเมื่อคืนนะคะถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมากลักษณะมาเร็วไปเร็วชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำก็ตั้งตัวไม่ทันจริงๆค่ะทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมากโดยเบื้องต้นค่ะมีรถกระบะ1 คันของชาวบ้านที่จอดอยู่ใกล้กับแม่น้ำถูกน้ำซัดหายไปทางด้านของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางนะคะก็รวบรวมความเสียหายเบื้องต้นนี่ค่ะหลังคาหายไปเปิดเลยใช่รวมแล้วนะคะทั้งหมด3อำเภอก็คือที่อำเภอเสริมงามค่ะมีบ้านเรือนเสียหายไป2 หลังบางส่วนนะคะแต่ว่าไม่มีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตส่วนที่อำเภอแม่พริกค่ะบ้านเรือนเสียหายไปถึง87 หลังอำเภอวังเหนือบ้านเรือนเสียหายไปทั้งหมด6 หลังค่ะโอ้โหเสียหายเยอะเลยนะคะไปดูที่บุรีรัมย์กันบ้างนะคะพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงถล่มโรงเรียนบ้านตาเหลงอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์รอบที่3ภายใน2 สัปดาห์2 สัปดาห์นี้เจอไป3 รอบแล้วนะคะซึ่งรอบแรกเนี่ยนะคะก็มีโรงจอดรถของโรงเรียนพังลงมาทั้งแถบต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับอาคารอนุบาลแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเข้าไปสำรวจความเสียหายได้เรียกว่าโชคดีค่ะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะนอกจากนี้ยังมีรายงานบ้านเรือนของประชาชนในหมู่บ้านที่บริเวณรอบๆโรงเรียนนะคะถูกพายุพัดพังเสียหายอีกประมาณ10 หลังคาเรือนด้วยรองผู้อำนวยการโรงเรียนก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพายุที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งที่3ในรอบ2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้โรงจอดรถนักเรียนก็เคยถูกพายุพัดเสียหายมาแล้วก็ระหว่างที่ดำเนินการรื้อถนนหรือถอนซ่อมแซมเนี่ยนะคะก็มีพายุพัดซ้ำมาอีกรอบเป็นรอบที่2แล้วก็ล่าสุดโรงจอดรถของคณะครูในโรงเรียนก็ถูกพายุพัดพังเสียหายอีกขณะนี้นะคะทางโรงเรียนกำลังเร่งสำรวจความเสียหายทั้งหมดเพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาแล้วก็พิจารณาจัดหางบประมาณดำเนินการซ่อมแซมให้กลับมาอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพราะว่าจะเปิดเรียนวันที่18 พฤษภาคมนี้แล้วโอ้โหใกล้แล้วนะเด็กกำลังจะไปเรียนหนังสือเลยนะคะเพราะฉะนั้นเตือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมว่ากรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็ออกประกาศเป็นฉบับที่6นะคะเรื่องของอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยนะคะได้รับผลกระทบมากขนาดไหนดูตามแผนที่เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นทั้งสีแดงทั้งสีเหลืองเลยนะคะสีแดงนี่ก็คือฝนตกหนักมากนะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงค่ะภาคเหนืออีสานภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลเอาจริงๆทั่วทุกภาคเลยนะคะคือจะมีผลกระทบเนี่ยไปจนถึงวันที่10 พฤษภาคมวันนี้วันที่8อีก2 วันนะคะคุณผู้ชมที่ยังต้องเจอแบบนี้และอย่างที่พี่หมิวบอกนะว่าใครที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่ใกล้กับโครงสร้างที่ไม่แข็งแรงพวกป้ายโฆษณาใต้ต้นไม้ใหญ่ให้ระมัดระวังนี่แล้วก็นี่ให้ดูนะคะว่าให้ดูแบบเรียลไทม์กันเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของมวลอากาศเย็นนะคะจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมแล้วก็จะเห็นลักษณะของฝนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเกษตรกรนะคะเตือนนะคะให้ระมัดระวังความแข็งแรงของไม้ผลแล้วก็เตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับเกษตรกรที่ต้องเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีพวกผลไม้ต่างๆช่วงนี้นี่ใกล้จะเก็บทุเรียนแล้วใช่ค่ะหลายพื้นที่พฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงที่เตรียมที่จะเปิดฤดูกาลผลไม้กันด้วยนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูด้วยจากหน้าร้อนไปหน้าฝนนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้ากันด้วยค่ะ